เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะสำหรับการทุจริตการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตประเภททีมหญิงในเกม Arena of Valor หรือ RV หลายคนคงได้ดูข่าวไปแล้วแหละเพราะว่าที่ผ่านมาน่าจะประมาณสักสัปดาห์นึงแล้วปะเพราะว่าวันนี้ที่เราทำคลิปก็วันที่23ละเรื่องราวมันเกิดมาได้สักพักนึงแล้วมันก็เป็นกระแสแบบกระแสใหญ่มากที่ถูกพูดถึงในวงกว้างเพราะว่ามันคือการทุจริตระดับประเทศแล้วก็พูดถึงความเสียหายในระดับประเทศด้วยวันนี้เราก็เลยอยากออกมาทำคลิปวิเคราะห์หลายๆแง่มุมแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องราวตรงเนี้ยเราเป็นคนที่ทำหรือว่าเราเป็นคนที่ผิดน่ะเราจะต้องทำยังไงต่อไปก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอีสปอร์ตมันคงจบแบบไปต่อไม่ได้แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตนี้จะไร้ความหมายหรือจะไปเป็นอะไรไม่ได้แล้วคือชีวิตมันยังสามารถเดินต่อไปได้ถ้าเพื่อนๆได้ดูช่องนี้อยากจะแนะนำคนทำผิดจะแนะนำยังไงต้องยอมรับนะว่าผิดมันก็คือผิดจะรับโทษจะอะไรยังไงก็คือมันต้องตามกระบวนการของความผิดนั้นๆแต่ว่าแน่นอนการกระทำความผิดของเขามันผิดจริงๆแบบไม่มีข้อแม้แล้วก็ไม่มีข้อสงสัยเลยแม้ว่ามันจะผิดในเรื่องของเป็นอาชีพของเขาแต่ว่าสำหรับการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆเนี่ยมันยังสามารถที่จะปรับตัวหรือว่าพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้นได้เอาจริงๆนะคะหลายคนก็คงได้ดูข่าวจากสื่อออนไลน์หลายๆช่องทางแล้วแหละเราก็เป็นผู้หญิงคนนึงนะที่เล่นเกมนี้จริงๆเล่นเกมนี้มาน่าจะประมาณสัก3 ปีแล้วแหละเราอยากมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้างเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ไปเห็นหลายๆคอมเมนต์นะคือเราอยู่สายทางด้านสุขภาพก็ไปเห็นหลายๆคอมเมนต์ว่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นเกมนะทำไมถึงจะต้องแบบเอามาแข่งเป็นกีฬาอะไรอย่างนี้มันเป็นเกมแบบนี้แล้วคือเด็กมันเล่นได้หรอเป็นเกมแบบนี้แล้วคือสามารถที่จะมาเป็นกีฬาหรือว่าสร้างเขาเรียกอะไรสร้างรายได้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าตอนนี้คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคือเราตั้งแต่เรามาเล่นเกมเราก็ว่ามันสามารถทำได้นะคือมันเป็นกีฬาได้เนาะก็เดี๋ยวนี้เขามีการจัดพวกอีสปอร์ตมาแล้วก็ในเรื่องของการเขาเรียกอะไรหารายได้แบบรายวันการขายไอเทมหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆในเกมมันก็สามารถที่จะรับรายได้จากช่องทางนี้ด้วยสำหรับคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมแล้วก็ว่างทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอเล่าก่อนว่ากีฬาอีสปอร์ตเนี่ยก็คือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์เล่นมันจะแบ่งระดับของการแข่งขันเนี่ยออกเป็น3ระดับก็คือระดับสมัครเล่นระดับกึ่งอาชีพแล้วก็ระดับมืออาชีพการแข่งขันเนี่ย RV ประเภททีมชายเนี่ยจัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีใต้รายการ AIC ปี 2017 ปีนั้นคือทุกคนต้องรู้จักผู้เล่นคนนึงเขาเล่นตำแหน่งป่าหรือว่าจังเกิลขอพูดถึงคนนี้หน่อยละกันคือเขาเล่นเก่งแล้วก็ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงในด้านนี้มาแบบนานแล้วนะคะคือไม่มีใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็ไม่รู้จักคุณกิจงายนะคะอันนี้เขาโด่งดังมากนะคะสเต็ปการเล่นนาคอสของเขาก็คือแบบเทพของขั้นเทพเลยถึงขั้นว่าเป็นที่ยอมรับสเต็ปการเล่นไม่ว่าจะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยคือทุกคนจะรู้จักคุณกิจงายนะคะแล้วปีนั้นก็จะมีผู้หญิงคนนึงชื่อคุณแนนโฟเซนคิดอยู่ทีมแบ็กฟอเรสต์เธอเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงการ RV ของไทยโดยตำแหน่งในทีมเนี่ยเป็นจังเกิลเหมือนกันแล้วก็ได้ร่วมรายการแข่งขันที่สำคัญในยุคนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นยุครุ่นบุกเบิกเลยทีเดียวนะคะก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้ไปแข่งในต่างประเทศด้วยทีนี้ประเภททีมหญิงต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการจัดทีมการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกในระดับนานาชาตินะจัดขึ้นที่กรุงเทพประเทศไทยในงานซีเกมครั้งที่33ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยแต่ส่วนใหญ่จะเห็นที่ผ่านๆมาเราจะเห็นเป็นทีมชายมากกว่าทีมหญิงอันนี้ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าคือสกิลเพลย์ในการเล่นของผู้ชายมันแอดวานซ์จะบอกว่าไงดีคือมันเทพคือมันเป็นภาษาแบบภาษาเกมเทพก็คือแบบว่าคุณแบบว่าเล่นเก่งมากอะไรประมาณนี้นะอันนี้เราต้องพูดเลยนะคะแล้วก็ยอมรับนะคะว่าตั้งแต่เข้ามาเล่นเกมเนี่ย RV คือผู้ชายจะเล่นเก่งแล้วเขาก็จะจริงจังมากๆไม่ว่าจะการกดสกิลหรือว่าการลงตัวละครอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถที่จะบอกรายละเอียดได้หมดคือจริงจังมากจริงจังเกมมิ่งจริงๆในการเข้าทีมไฟท์เนี่ยหรือว่าการตัดสินใจต่างๆในการเล่นต้องยอมรับว่าผู้ชายทำได้ดีกว่าผู้หญิงมากอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวจากที่เราได้เล่นมานะถึงขั้นเราก็สงสัยว่ามันทำไมมันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรากฏว่ามันถึงขั้นมีงานวิจัยเลยว่าคือที่ผู้ชายทำได้ดีกว่าผู้หญิงเนี่ยสรุปมาง่ายๆก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็การทำงานของระบบประสาทแล้วของผู้ชายจะค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้รวดเร็วแล้วก็ไวกว่าส่วนของผู้หญิงก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคือของผู้หญิงเล่นเก่งแต่ถ้าให้เทียบกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเกม RV คือเกมอะไรเกม RV ก็คือเป็นเกมการต่อสู้โดยใช้ทีม5ตำแหน่งเราจะอธิบายแบบนี้นะในเกมมันจะมีอยู่5ตำแหน่งใช่ไหมจะส่องให้ดูเลยเราไปเริ่มที่ตำแหน่งแรกเลยตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งDark Slayer Lane หรือว่า Off Lane ตำแหน่งเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นที่เขาเรียกกันว่าไฟเตอร์หรือว่าแทงจุดเด่นก็คือมันจะมีความแบบความถึกทนแล้วก็ดาเมจก็จะประมาณนึงแล้วก็เลนเนี้ยจะต้องยืนเลนคนเดียวต้องเอาตัวรอดเก่งจะเป็นตอนนี้นะตัวนี้ก็คือเป็นเลด
Dark Slayer เลนเราจะยืนอยู่คนเดียวตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าเลนกลางหรือว่ามิดเลนฮีโร่ที่เขาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นฮีโร่เมจอาศัยตัวตีไกลดาเมจเวทเป็นหลักก็จะควบคุมพวกเลนกลางนะเลนที่เป็นเลนกลางจะบอกว่าเป็นเลนที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงถึงทุกเลนถ้าเกิดว่าเลนกลางตัวนี้มันเสียไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้การควบคุมตำแหน่งหรือว่ายุทธศาสตร์ในการยืนอะไรอย่างเงี้ยมันยืนได้ยากขึ้นฝั่งเลนมังกรก็คือเป็นฝั่งของแครี่ยืนตัวนี้มันจะมีคนยืนอยู่2ตำแหน่งก็คือเป็นแครี่กับซัพพอร์ตตัวแครี่จะเป็นดาเมจหลักของทีมเลยแล้วก็จำเป็นที่จะต้องแบบหาเงินให้ได้เยอะๆฟาร์มเก่งๆหาเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะออกไอเทมไปทำดาเมจให้ทีมอย่างตัวที่เรายกตัวอย่างมานี้ก็คือเป็นแครี่แล้วก็จะมีตำแหน่งป่าจังเกิลก็คือเป็นฮีโร่แอสซัสซินตัวส่วนใหญ่ที่เขาใช้จะเป็นตัวที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงแล้วก็จะฟาร์มพวกหาเงินฟาร์มคีปอันเนี้ยค่ะฟาร์มคีปตัวมอนเตอร์อะไรพวกนี้แล้วก็เข้าไฟเติมไฟเวลาที่เพื่อนแบบกำลังสู้กันกับฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเป็นตำแหน่งโรมมิ่งก็จะยืนไปได้ทุกเลนเลยไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เฉพาะกับแครี่อย่างเดียวส่วนใหญ่ของโรมมิ่งจะทำหน้าที่แบบเหมือนเป็นผู้นำนะคะช่วยแบบเปิดแมปสำรวจพุ่มเปิดแมปเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามโจมตีฝั่งทีมเราในส่วนไอเทมของแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะออกไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เราจะให้ดูว่าฮีโร่มันมีอะไรบ้างนี่ฮีโร่จะมีตามนี้นะคะแบ่งเป็นแทงค์ไฟเตอร์แอสซัสซินเมจแครี่แล้วก็ซัพพอร์ตในแต่ละซีซั่นก็จะมีตัวเมตาด้วยอันนี้เราเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องการแข่งขัน RV ในระดับ 4 เกมประเภททีมหญิงที่ผ่านมาซึ่งก็มีแอคเคาท์หนึ่งที่ชื่อว่าโตเกียวเกิร์ลในตำแหน่งแครี่หลายคนคงเห็นในโซเชียลออนไลน์ที่ออกไปหลายช่องแล้วแหละว่าเขาได้ทำการทุจริตการแข่งขันจนนำไปสู่ผลเสียระดับประเทศเลยเล่างี้วันนั้นเราก็ดูแข่งนะคือดูออนไลน์แบบสดๆเลยแต่เป็นตอนสุดท้ายแล้วได้ดูตอนที่เขาเล่นวิปแล้วก็กดสกิลหน้าพุ่งเข้าหาฝั่งตรงข้ามก็โยกกลับมาเนาะเสร็จแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็เก็บเฝ้าร่างมะม่วงแล้วก็เสียชีวิตคาป้อมไปเลยตอนนั้นสังเกตคือกรรมการที่อยู่ด้านหลังเขาเหมือนจะพูดอะไรในไมค์บนเวทีนะต้องบอกว่ากรรมการก็เป็นคนไทยนะคะแล้วมือของคุณโตเกียวจังหวะนั้นมันเป็นการแข่งที่ต้องแบบว่าอยู่บนหน้าจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมือของคุณโตเกียวเกิร์ลเนี่ยก็ยกขึ้นมาปาดผมและจะเป็นมือขวานี่แหละยกขึ้นมาปาดผมด้านซ้ายจากนั้นคือกรรมการก็สั่งหยุดจากการสังเกตว่านิ้วที่สัมผัสหน้าจอมันไม่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของตัวละครในเกมก็เลยขอตรวจสอบแล้วก็ตรงมาเช็คที่โทรศัพท์เครื่องที่คุณแอคเคาท์โตเกียวเกิร์ลเนี่ยกำลังแข่งขันอยู่พร้อมกับทำรายการถ่ายภาพโทรศัพท์มือถือไปตำแหน่งท่าในหน้าจอจะเป็นปุ่มกดสกิลและตอนนั้นเขายืนพุ่งฝั่งอาบิโซลดากอนก็คือเขาเล่นเป็นแครี่ไม่ได้ขยับอะไรนะแต่ว่ากรรมการจะจับผิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละตั้งแต่ที่เขาพยายามหลบมุมกล้องหรือว่าพยายามปิดหน้าจอหรือพยายามเอาโทรศัพท์ไปซ่อนในใบดราฟตัวอย่างการแข่งสุดท้ายก็คือกรรมการเขาก็คงตรวจสอบแล้วก็คงทราบแล้วแหละว่ามันทุจริตแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นในส่วนของคนที่เล่นในเขาโตเกียวเกิร์ลก็แจ้งว่าเป็นแพนิคแข่งไม่ไหวแล้วสุดท้ายก็เหมือนมีข่าวมาว่าเขาเป็นลมหมดสติแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็มาทราบตอนหลังว่าคุณหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นลำไส้อักเสบทำให้การแข่งขันตอนนั้นก็ต้องเอาตัวสำรองขึ้นมาแล้วก็คือฝั่งเราก็แพ้ไปก็เป็นการแข่งขันรอบเข้าชิงเหรียญเงินกับทางเวียดนามทีนี้จะบอกว่าลำไส้อักเสบมันทำให้เป็นลมได้ไหมก็ตอบได้นะคะเมื่อเรามีอาการปวดท้องรุนแรงหรือว่ามีอาเจียนมากๆมันจะทำให้ร่างกายของเราหมดสติแล้วก็อาจจะขาดเกลือแร่ความดันในร่างกายของเรามันจะตกถ้าเราปวดท้องแบบอย่างหนักเนี่ยมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็เป็นลมได้ขอเสริมอีกนิดนึงว่าอาการแพนิคเนี่ยมันคืออะไรหรออะไรอย่างงี้อาการแพนิคมันจะเกิดเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นโรควิตกกังวลจะเกิดขึ้นแบบมีอาการตื่นตระหนกรุนแรงหรือว่าเฉียบพลันอาการมันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเลยอาการทางกายแบบที่เราสังเกตได้ง่ายๆก็จะมีใจสั่นหายใจเหนื่อยหอบเหงื่อออกตัวสั่นวิงเวียนศีรษะพร้อมกับรู้สึกว่ามันปวดสุดขีดหรือว่ามีอะไรที่แบบทำให้สูญเสียการควบคุมไปแล้วลองสังเกตตัวเองนะว่าเป็นไหมเวลาที่เรามีอาการกลัวหรือว่ามีภาวะเครียดจากการถูกกดดันมากๆเนี่ยเราจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาคืนนั้นจากที่เราดูแข่งจบอะไรไปแล้วตื่นขึ้นมาก็มีเพื่อนส่งข่าวมาตอนเช้าเลยว่ามีการทุจริตการแข่งขันนะซีเกมหญิงเมื่อวานแล้วก็กระแสสังคมวันนั้นก็คือแบบข่าวก็ออกทางสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาประกาศเยอะมากจนมีประกาศ
การแบนนักกีฬาข้อความก็จะมีดังนี้ก็คือการีนาได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสมาคมอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยกรณีการทำผิดกติกาการแข่งขันอีสปอร์ตรายการ Arena of Valor ตามคำวินิจฉัยของกรรมการเทคนิคได้คำตัดสินอย่างเป็นทางการว่านางสาวนภัสวราศิลป์ได้ทำการกระทำผิดกฎระเบียบการแข่งขันมีผลทำให้ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตซีเกมครั้งที่33ไปที่เรียบร้อยการีนาเคารพการตัดสินดังกล่าวและเพื่อรักษามาตรฐานการแข่งมาตรฐานความประพฤตินักกีฬารวมถึงความเป็นธรรมและความเชื่อถือของการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตการีนาขอประกาศแบนนางสาวนภัสวราศิลป์ออกจากการแข่งขันทุกรายการที่เกิดขึ้นโดยการีนาให้มีผลตั้งแต่วันที่16ธันวาคม2568เป็นต้นไปการีนายังคงยืนยันจุดในการยึดมั่นกติกาและมาตรฐานการแข่งขันอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาความถูกต้องและความโปร่งใสและจริยธรรมในการแข่งขันอีสปอร์ตอันนี้ประกาศจากทางสโมสรของทีมทารอนเห็นฟ้องในทิศทางเดียวกันกับผลพิจารณาและคำร้องวินิจฉัยของเทคนิคอลในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตรายการ RV ประเภททีมหญิงการแข่งขันซีเกมครั้งที่33ประจำวันที่15ธันวาคม2568โดยนักกีฬาอีสปอร์ตนางสาวนภัสวราศิลป์ได้ทำการฝ่าฝืนกฎสำคัญในระหว่างการแข่งขันและถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่33องค์กรได้ยุติบทบาทของการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตคนดังกล่าวภายใต้สังกัดถือว่าสิ้นสุดตั้งแต่วันที่16ธันวาคม2568เป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อทราบและขอขอบคุณการสนับสนุนผู้ติดตามทุกท่านมันมีประกาศรัวๆออกมาจากนั้นมันก็มีประกาศแล้วก็ยังมีโพสต์จากคุณแนนโฟเซนคิดที่เราเกิดไปเมื่อตอนแรกว่าเสียใจไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดติดทีมชาติทั้งทีโกงทำไมปกติทัวร์เล็กๆก็ยอมรับกันไม่ได้อยู่แล้วทีมหญิงอื่นๆที่จริงจังตั้งใจฝึกซ้อมการแข่งขันจริงๆสร้างกันมาตั้งเท่าไหร่ซีเกมครั้งนี้ถือว่าหลายคนจับตามองและมีแนวโน้มจะผลักดันอยากให้มีทัวร์ทีมหญิงเกิดขึ้นและแบบจริงจังสุดท้ายแล้วก็พังปัญหาเสมอและผู้เล่นแทนไม่เคยหมดไปไม่ว่าจะเป็นมากี่ปีบอกตรงๆรู้สึกอายมากที่นักแข่งเกมที่เราเคยแข่งขึ้นชื่อว่าโกงระดับชาติต่อจากนี้คนอื่นจะมองนักแข่งหญิงจากไทยยังไงทำไมถึงกล้าทำลายชื่อเสียงประเทศขนาดนี้ทำลายความตั้งใจของคนอื่นรู้สึกไม่แฟร์เลยทีมอื่นๆที่เขาตั้งใจตั้งแต่แพ้แบบนี้เสียดายโอกาสแทนสุดๆตามมาด้วยโพสต์ของกัปตันทีมคือน้องโพด้าประกาศสุดท้ายของทางโค้ชป้อมสวัสดีครับผมโค้ชป้อมนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาในฐานะโค้ชผู้ดูแล RV ทีมหญิงผมต้องขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ที่ติดตามการแข่งขันทุกคนครับผมขอเคารพในกระบวนการพิจารณาของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผมขอยืนยันว่าตลอดระยะการฝึกฝนการฝึกซ้อมที่ผ่านมาผมและนักกีฬาฝึกฝนกันด้วยความตั้งใจทุ่มเทและเชื่อใจกันอย่างเต็มที่จากประเด็นดังกล่าวที่ผมได้รับข้อมูลสมาชิกในทีมที่ว่ามีข้อสงสัยในพฤติกรรมของสมาชิกคนหนึ่งด้วยสถานการณ์นั้นยังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนมีเพียงคำบอกกล่าวจึงได้ดำเนินการเรียกสมาชิกในทีมมาคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นรวมไปถึงบุคคลดังกล่าวโดยหลังจากพูดคุยกับบุคคลดังกล่าวแล้วมีการปฏิเสธและกล่าวหาว่าสมาชิกในทีมปักปั๊มและไม่เชื่อใจในศักยภาพของตนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งภายในทีมโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราได้มีการปรึกษาและขอความเห็นจากเฮดโค้ชและนักจิตวิทยาในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นผมและสมาชิกในทีมจึงตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อคำพูดของบุคคลดังกล่าวซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยอมรับว่าผลลัพธ์นั้นสร้างความเสียใจและกระทบต่อความรู้สึกของผมและนักกีฬาเป็นอย่างมากก็มีโพสต์ขึ้นมาแบบหลายๆโพสต์ซึ่งเราว่าหลายๆคนน่าจะได้อ่านโพสต์กันแล้วค่ะทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเขามีการตรวจสอบแล้วเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องของ Account Tokyo Girl เนี่ยมีการโหลดแอปนึงเรียกว่าแอปDC แอปนี้สามารถใช้สื่อสารกันในทีมแล้วก็แชร์หน้าจอกันได้ประเด็นคือมันมีบุคคลที่3พยายามที่จะล็อกอินเข้า Account ของคุณ Tokyo Girl ซึ่งล่าสุดของทาง Account คุณ Tokyo Girl ได้ออกมายอมรับแล้วแหละว่าเขามีการโหลดแอปนี้จริงแล้วก็มีการที่จะพยายามให้บุคคลที่3ล็อกอินเข้ามาจริงซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความผิดนะถือว่าเป็นการทุจริตเลยถึงเขาจะล็อกอินเข้ามาหรือว่าไม่ได้มาทำการเล่นให้เราอาจจะเห็นแบบในสเต็ปการเล่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอลสูที่ตอนสตรีมเล่นกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นสเต็ปแบบสเต็ปเทพเลยคือเล่นเก่งแบบเก่งมากแต่พอเข้าไปอยู่ในแบบของการที่แบบเป็นทีมแข่งอะไรเงี้ยคือเขาเล่นไม่ได้เลยที่เป็นตำแหน่งแครี่ที่เขาเล่นแล้วแบบอยู่ในระดับแบบเทพๆจนมีแบบหลายๆช่องคือชื่นชมคือเขาเก่งมากเลยตอนที่ออกสื่อคือยอมรับเลยว่าโหแบบเก่งมากทีนี้มันก็มีกระแสนั่นแหละว่าไอ้บุคคลที่3ที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็จะได้ยินคำหนึ่งก็คือเป็นคำว่าร่างทรงหรือว่าผู้เล่นเงาซึ่งตอนนี้ผู้เล่นเงาหรือว่าร่างทรงคนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ IP นะคะว่าเป็นคนที่ตรงกับทางสโมสรเนี่ยถูกกล่าวอ้างไหมมันมีรูปมีอะไรขึ้นมาในสื่อออนไลน์หมดแล้วก็มีประกาศของทางสโมสรทางนู้นด้วยเพราะว่าเขาประกาศออกมา
แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะคะต้องแจ้งก่อนว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรอตรวจสอบ IP ว่าเกี่ยวข้องก่อนนะว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นร่างเงาไหมแล้วก็ยังไม่มีประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการจากของสมาคมหรือว่าของทางGarenaว่าบุคคลที่เป็นในแบบสื่อออนไลน์เนี่ยเขาได้มีการทำการทุจริตจริงหลายคนก็คงสงสัยว่าคุณภัทรหรือ Account Tokyo Girl อ่ะในครั้งนี้ต้องเล่าอย่างนี้ว่ามันเริ่มตั้งแต่ปี 2024 ที่อยู่ๆก็มีกระแสการเล่นของผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่นเกม RV ได้แบบดังมากแล้วก็หน้าตาเขาก็ดีไงคือเขาสวยมีช่องทางการติดตามออนไลน์ซึ่งมีการสตรีมเล่นกับผู้ชมทางบ้านแล้วการเล่นของเขาอะคือแบบเทพมากตัวละครตำแหน่งแครี่ของเขาคือก็เม็ดส้มหลายตัวตรงนี้เขาเรียกว่าเม็ดส้มนะคะก็คือเป็นผู้เล่นที่เก่งสุดในแบบของเซิร์ฟเคยเป็นที่1ของเซิร์ฟมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับของช่องสตรีมเมอร์หลายช่องอะที่สตรีม RV อะแม้กระทั่งแบบนักแข่งโปรลีกผู้ชายอะยังเคยเล่นกับเขาแล้วก็ยังแพ้เขาเลยแล้วมีคำชื่นชมว่าเล่นเก่งจนหลุดจักรวาลผู้หญิงไปแล้วก็มีการร่วมค่าตัวการแข่งขันในแมตช์ที่เล็กกว่า4เกมที่ผ่านมาทั้งหมดจนกระทั่งแบบมีสมาชิกในทีมเนี่ยเขารู้สึกว่ามันก่อน2วันที่จะแข่งว่ามันมีอะไรแปลกๆก็เลยอย่างที่โค้ชเขาได้แจ้งไปว่ามีการสอบสวนแล้วการนั่งมาพูดคุยแล้วแต่ว่าจับผิดอะไรไม่ได้แล้วก็ส่วนตัวคนที่ไปสงสัยเนี่ยก็ถูกโกรธแล้วก็โวยวายโค้ชก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดใดๆอีกอย่างมันก็ใกล้วันแข่งแล้วก็เลยสื่อสารโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้กันก็สุดท้ายก็ซ้อมด้วยกันดีแล้วก็ขอโทษแล้วก็แข่งขันกันไปแต่ว่าพอถึงการแข่งปุ๊บเนี่ยฟอร์มก็ตกตั้งแต่แมตช์แรกเลยไปจนถึงแมตช์ที่เป็นปัญหาซึ่งเราสามารถที่จะดูสกอร์ได้ว่าตำแหน่งแครี่อ่ะอย่างที่เราบอกไปว่าเป็นตำแหน่งที่สร้างดาเมจทีมหาเงินต้องได้เยอะแล้วส่วนใหญ่อ่ะเขาจะได้แบบพวกที่เป็น MVP ตำแหน่งแครี่ซัพพอร์ตป่าอะไรคือส่วนใหญ่จะขึ้น MVP ได้ค่อนข้างง่ายเลยตอนซ้อมสมาชิกในทีมแจ้งว่าทำได้ดีมากแต่ตอนลงแข่งทำอะไรไม่ได้เลยตอนหลังคุณ Account Tokyo Girl เนี่ยก็บอกว่าเป็นแพนิคทีนี้ก็มาดูตอนซ้อมว่าก่อนแข่งต้องมีการซ้อมเก็บตัวนานเป็นปีเลยคือเกมนี้มันสามารถซ้อมแยกได้เพื่อนจะอยู่ที่ไหนจะเล่นที่ไหนก็ได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตอ่ะมันสามารถที่จะมาจอยกันได้สร้างห้องคืออะไรตรงเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมตรงที่เราติ๊กตรงนี้ถ้าเราบอกเลขห้องตรงนี้ก็คือเพื่อนที่แบบจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเข้าห้องตรงนี้ได้เลยแล้วก็โหมดตรงนี้เขาเรียกว่าโหมดการจับคู่เปิดไมค์คุยกันได้ในทีมเชิญผู้ร่วมกลุ่มจากข้างนอกอะไรอย่างนี้คือได้หมดมันก็แหละเป็นช่องว่างนึงที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครมาเล่นให้หรือพอไปซ้อมกันแบบเห็นตัวต่อตัวแล้วโทรศัพท์ที่ใช้ก็คือเป็นโทรศัพท์ส่วนตัวจะใช้วิธีการแชร์หน้าจอแล้วให้เพื่อนมาเล่นให้ก็ได้ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยอะว่าคนนั้นเล่นเองจะโหลดอะไรลงก็ได้คือมันไม่มีใครมาจับผิดอยู่แล้วไงเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ของตัวเองแต่ถ้าแบบในด้านความสามารถหรือการคอเกมอันนี้ก็สงสัยอย่างนึงนะคือมันมีการคอเกมไม่ออกนั่นออกนี่จะไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมามีการสงสัยสมาชิกในทีมแล้วว่ามันมีกลิ่นแปลกๆคือได้ให้เขามาเล่นแล้วกดหน้าจอให้ดูหรือว่าสุ่มตัวฮีโร่แครี่ให้ดูแบบต่อหน้าไหมอันนี้ก็สงสัยอยู่นะว่าคนที่สงสัยกับคนที่ถูกสงสัยมันย่อมแบบเสียความรู้สึกเสียฟอร์มกันอยู่แล้วถ้าฟอร์มมาขนาดนี้มาสงสัยกันได้ไงแต่แบบเพื่อความสบายใจของทีมความเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยเรื่องของอายุที่เขาเป็นรุ่นพี่ด้วยหรอมั้งแบบอายุ 25-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่สมาชิกในทีมแบบเด็กกว่าแล้วประสบการณ์การเล่นก็ของ Account คุณโตเกียวเกิร์ลเนี่ยก็ระดับเทพมีชื่อเสียงทางออนไลน์โซเชียลพอไปถามโดนบ่นโดนดุกลับมาตอนมาซ้อมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรคือทุกอย่างดีหมดโค้ชก็ไม่ได้อะไรก็เลยปล่อยผ่านเรื่องราวก็จบมันก็เลยแบบยากที่จะจับผิดได้เนาะทีนี้ในเรื่องของจิตวิทยาการเล่นระดับซีเกมเขาคงไปเจอว่าการแข่งขันระดับซีเกมมันมีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากๆโทรศัพท์ที่ใช้เป็นของส่วนกลางถ้าเขาเล่นแบบไม่ตั้งใจเล่นตั้งแต่แรกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความตกตั้งแต่แรกแล้วก็มีให้เห็นจะบอกว่าแพนิคมันก็ยังไงอยู่นะเพราะว่าคือเล่นไม่ได้เลยตั้งแต่แบบเกมแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาถึงตอนแมตช์ที่จะแข่งแมตช์ชิงในหัวของเขามันต้องคิดแหละว่าจะต้องเล่นยังไงคือถ้าอยู่แบบเนี้ยคือคนมันจะต้องมีการคิดแก้ปัญหานะคือถ้าให้อยู่แบบเดิมให้อยู่แบบเนี้ยมันไม่ได้คือตัวเองท็อปฟอร์มมาโดยตลอดเป็นที่ชื่นชมของบุคคลภายนอกมาโดยตลอดถ้ายังเล่นอยู่แบบเนี้ยคือทุกอย่างมันอาจจะจบก็ได้มันอาจจะมีคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คงแบบกดดันตัวเองเพราะว่าแฟนคลับอาจจะคาดหวังสูงแล้วที่ผ่านมาก็ทำได้ครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะมันก็เลยมีการจับผิดแล้วก็ทำให้เสียหายระดับประเทศเลยในส่วนของนักกีฬาทีมหญิงก็ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันครั้งนี้หลายๆคนน่าจะได้เห็นภาพข่าวที่น้องๆเสียใจแล้วก็ร้องไห้กันมาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นสปิริตการแข่งขันยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆได้สู้ต่อไปในปีหน้านะคะแต่ว่าชื่อเสียงของประเทศมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ไงพอมันมีการทุจริตเกิดขึ้นหลายๆกีฬามันก็ถูกจับตามองว่าปีที่ผ่านๆมามันยังมีการทุจริตแล้วชื่อเสียงกีฬาอีสปอร์ตก็ยังมีประวัติว่าเคยทุจริตเกิดขึ้นด้วยครั้งแรกเลยความเสียหายความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงแล้วก็กระบวนการมาปกป้องเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกข้อความของคุณโตเกียวเกิร์ลนะเกียวสุ่มตอบนะโกงมันคงชนะไปแล้วถามจริงมันโกงยังไงเกียวเล่นเองแต่เกียวตื่นสนามมากจนเป็นแพนิคทุกคนไม่รู้อะไรหน้างานเลยเกียวถูกส่งมาโรงพยาบาลเพิ่งได้เล่นโทรศัพท์มันไม่แชร์หน้าจอโกงอะไรทั้งนั้นคุณไม่
ไม่รู้คุณมาทำแบบนี้ทุกคนทำแบบนี้เกียวตอบอะไรได้เลิกชูนิ้วกลางเล่นกับโมเพื่อนข้างๆเพราะต้องจับมันที่หน้าคนอื่นอยู่คืออย่าเล่นกับเพื่อนเพราะเครียดมากแพนิคกินจนสลบต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าเป็นในกรณีให้คำแนะนำล่ะถ้าเป็นเพื่อนทำผิดแล้วเพื่อนๆทำยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างมาหน่อยแล้วกันเนาะแล้วถ้าหากจะให้คำแนะนำก็คงต้องบอกว่าเส้นทางของนักกีฬาเกมเมอร์เนี่ยคือมันจบแล้วแต่ว่าชีวิตมันยังสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะในช่วงเนี้ยมันมีกระแสมามากมายอยู่แล้วคือทุกคนโกรธเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายแค่บุคคลเดียวไงมันเป็นการทำผิดที่แบบผิดระดับประเทศชื่อเสียงประเทศเรามุมมองของต่างประเทศที่เขามองมาคือเขามองเราเป็นคนขี้โกงแต่ส่วนหนึ่งที่เขาจะต้องทำในตอนนี้คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้วก็ควรจะต้องปิดทุกอย่างไปเลยก็เห็นแล้วแหละว่าเขาปิดช่องทางการติดต่อไปเรียบร้อยแล้วอันนี้คือทำถูกต้องนะคือไม่แน่นอนว่าทุกคนโกรธอยู่แล้วแต่มันต้องทำคือมันต้องปิดทุกอย่างไปเพราะมันมีผลต่อสภาพจิตใจของเรามากถ้าสภาพจิตใจมันพร้อมแล้วก็ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีการออกมาแบบเปิดสื่อขอโทษถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วหรือว่าอะไรยังไงก็บอกหน่อยละกันอันนี้แต่ตอนที่เราทำคลิปเนี้ยเราลงคลิปเนี้ยคือยังไม่เห็นนะคือความผิดมันก็ผิดยังไงก็ต้องออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ต้องประเมินตัวเองหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็คือความเศร้ารู้สึกอายรู้สึกผิดหวังอย่าจบชีวิตถามตัวเองไปเลยว่ามีความคิดที่จะไม่อยู่บนโลกนี้ไหมรู้สึกอยู่ไม่ไหวหรือมีการเตรียมวิธีไหนสำหรับการจบชีวิตตัวเองหรือเปล่าถ้ามีหรือมันแวบขึ้นมาแบบครั้งนึงเนี่ยก็ต้องบอกคือมันเป็นเรื่องที่แย่มากๆแบบสภาพจิตใจของคนที่ทำผิดมีคนจับได้เราต้องรู้สึกว่ามันแย่มากแล้วก็จะโทษตัวเองโน่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยคือเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นระดับประเทศแล้วสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยให้การจับตามองอยู่ฉะนั้นการที่ปิดไปแล้วเมื่อไหร่ที่พร้อมเนี่ยก็ต้องออกมาขอโทษช่วงนี้ถ้าให้แนะนำก็ดูแลสุขภาพตัวเองสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจรับประทานอาหารให้เพียงพอแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจแล้วประเมินลูกให้ดีๆไม่ถามเหตุการณ์นี้มากจนเกินไปหรือว่าไปตำหนิมากจนเกินไปอย่างเช่นใช้คำพูดว่าแกเลยที่ทำชื่อเสียงครอบครัวเสียหายระดับประเทศอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรนะจะไปถามตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยดึกๆจะไปถามข้อความนี้ก็ไม่ควรอีกเพราะว่าดึกมากเนี่ยควรจะนอนเนาะถ้าให้แบบไปถามเนี่ยคือสมองมันจะคิดแล้วก็จะทำให้เราเกิดนอนไม่หลับสุดท้ายพอนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเกิดปัญหาคิดไม่ออกแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้การกล่าวคำขอโทษต้องเป็นการกล่าวคำขอโทษแบบจริงใจคำสั้นๆกระชับไม่ต้องมีข้ออ้างใดๆหนึ่งก็คือบอกไปเลยว่าทำผิดอะไรไม่ต้องมาอธิบายว่าทำไมทำแบบนั้นสองบอกไปว่าความผิดที่ทำเนี่ยส่งผลยังไงกับครอบครัวกับสังคมกับประเทศชาติแล้วก็ขอโทษทั้งเพื่อนร่วมทีมโค้ชสมาคมประเทศแล้วก็ต้องขอโทษผู้แข่งด้วยนะถึงแม้ว่าจะแพ้ยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็บอกไปว่าเข้าใจถึงผลเสียที่เกิดขึ้นแล้วและจะรับผิดชอบยังไงก็อาจจะมาบอกถึงมาตรการการปกป้องไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำในอนาคตอีกอาจจะให้ AI ช่วยแต่งขึ้นมาก็ได้นะคะก็สุดท้ายชีวิตยังไงมันก็ต้องดำเนินต่อไปให้ได้อยู่ให้มีความสุขต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ตอนนี้ก็คนทั้งประเทศยังไงก็คงรอเขาออกมาขอโทษอยู่แหละพร้อมออกมาเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำผิดทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันแล้วสิ่งที่เราจะดูตอนต่อไปคือเราจะแก้ไขปัญหายังไงไม่ให้มันเกิดตรงนี้ขึ้นมาอีกแล้วในส่วนของคนที่ทำผิดเขาจะปรับปรุงเขาจะพัฒนาเป็นแบบประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลังๆแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีแนะนำสำหรับคนที่ทำผิดแล้วเปิดโอกาสให้เขาได้แบบปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีแนะนำยังไงก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะคะขอคอมเมนต์ที่แบบสุภาพนะถ้าใครที่คอมเมนต์แบบไม่สุภาพอะไรอย่างงี้ก็จะถูกถอดออกจากการติดตามของช่องเรานะ